พิ่นตายตอน180ผมไปมาอเมริกาเนาะเพิ่นเป็นคนเอาผมไปมาผู้พยพเป็นคนหลังเอามาอาจจะให้เบิ่งอันนั้นที่โรงงานที่เราเบิ่งเด้อมาเบิ่งที่ร่วมกันบอกอันนี้เป็นทางเฮาขี่รถผมไปขี่คนผู้ใดอยากมาพิกนิกมาพิกนิกเด้อแบบพิกนิกเอายังมาปิ้งซุ่มกันพี่ๆน้องๆหรือว่ามีวันสุขสันต์วันเกิดวันเดย์อันนี้ก็คนขี่รถขี่รถมืออาทิตย์หน้าสิมาขี่รถอีกมื้อนี้ขี่รถใครอยากมาซุ่มกันเป็นพิกนิกกันดีๆก็มาลงยองโต๊ะให้เข้ามาหลังที่บ่จะได้น้อยเลยฝากคนเขียนสไลด์ให้คุณค่าคนที่เป็นตัวเนาะให้พอดีกับนางซุ่มกันเอาของนางมาซุ่มกันเด้อเอาให้เบิ่งที่คนต้องมาติดเด้อพักผ่อนกินอาหารสบายหัวใจคนจะมาสิเด็ดคนจะมีขี่รถขี่ผู้ช่วยนี่ก็ต้องมาเบิ่งเดินยนต์เวลายนต์ขึ้นยนต์ลงฟังเสียงน้ำลมมีกันตุ้มต่ำแล้วก็หมดเนาะเอาบางคนจะขี่ก็ลิ้นแล้วแต่ใครมีเรือก็ขี่เรือเนาะใครบ่มีเรือก็ย่างบ่มีบ่ย่างก็ขี่รถขี่เอามาอีกแล้วคันนึงนั่งขึ้นมาแล้วเป็นทางไกลพวกสันติสุขใกล้ทุกสิ่งอย่างสะดวกสบายสำหรับคนคนนั่งฝากเอาสะดวกสบายทัชดาวทัชดาวไม่ได้ขี่ยนต์นะพี่น้องเวลายนต์ชนฝาคือว่าปิดระเบียบของเพิ่นถ้าเวลามันลงดินตกที่ดินกับว่าทัชดาวไปว่าฮอดพื้นดินน่ะดีใจละไปใส่มาใส่กับไปว่าเวลาทัชดาวนี่ก็ดีใจละเดี๋ยวชีวิตสิปลอดภัยทั้งนั้นดินยนต์ถึงดินเนาะชีวิตปลอดภัยไปก็ขึ้นคือกันเนาะตอนนี้เป็นกำลังขึ้นในตอนนี้นะกำลังขึ้นตอนนี้นะกำลังขึ้นแล้วเป็นอะไรเด้อขึ้นแล้วอย่าว้าวขึ้นแล้วบ๊ายบายกูได้ขึ้นฝากว่าโอ้ยดินเป็นสิแล้วเป็นจะได้คอ
that เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่โอเคพี่น้องสิส่งให้เบิ่งเด้อมวนซื้อน้ำกันเด้อเอาตามมาวิวตัวนี้ก็งามที่สุดเลยมาอินจอยน้ำกันเพราะว่าสว่างเอามินสมองลวงดีมาเป็นลงละโอเคเอาล่ะ thank you for watching guys if you like this video thumbs up subscribe so you don't miss a new one โอเค thumbs up subscribe พี่น้องขอลาลงเลยเด้อคันเฟรมมักวิดีโอตัวนี้ก็ยกโป้ให้โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and ถ้าเห็นใหม่ๆสิพาไปเที่ยวหลายๆบนเมนแต่บนเดียวโอเคขอบใจหลายๆบ๊ายบาย see you guys see you bye bye